เปรียบเทียบยางตัวท็อปในตลาดอยากเท่เน้นหนึบBridgestone Adrenaline RE 005เท่านั้นผมอยากจะมาวัดให้เพื่อนๆดูนะครับว่าหน้ายางจริงๆที่มันสัมผัสกับพื้นถนนเนี่ยในแต่ละรุ่นมันมีหน้ากว้างที่เท่าไหร่นะครับผมใครก็ว่าเป็นยางสปอร์ตนะแต่ว่าตัวนี้เป็นสปอร์ตที่ประหยัดน้ำมันมากๆนะ4รุ่นนี้ไปใช้กับรถไฟฟ้าก็สามารถใช้ได้เพราะว่ามันเป็นสเปค Extra Load นะครับส่วนตัวผมนะครับผมว่าน่าใช้ทั้ง4รุ่นเปรียบเทียบยางตัวท็อปในตลาดคิมกลับมาอีกครั้งนะครับวันนี้คิมมาเปรียบเทียบสายซิ่งโดยเฉพาะนะครับ4แบรนด์ที่คิดว่าเป็นตัวท็อปแล้วก็มียอดขายที่ไทยบิดคือเยอะที่สุดแบรนด์แรกเลยนะครับ Bridgestone Adrenaline RE 005ครับจากประเทศญี่ปุ่น Michelin Pilot Sport 5จากประเทศฝรั่งเศส Continental Max Contact 7 หรือ MC7 จากเยอรมนีและก็ Davanti Potura Sport นะครับจากประเทศอังกฤษเรารู้กันอยู่แล้วเนาะ Michelin Bridgestone นี่คือตัวท็อป Conti เอาจริงๆนะสำหรับคิมนะก็คือตัวท็อปเหมือนกันแล้วก็ Davanti Potura Sport รุ่นนี้ก็เป็นทางเลือกใหม่ที่คิมอยากเอามาเปรียบเทียบเพื่อให้เพื่อนดูว่าเฮ้ยยางราคาแบบกลุ่มนี้กับยางราคาคุ้มค่าเนี่ยสเปคมันแตกต่างกันขนาดไหนนะครับวันนี้ที่คิมเอามาเนี่ยทั้งหมดเนี่ยทั้ง4รุ่นนี้คือไซส์เดียวกันนะ2 3 5 40 18นะครับอย่าง RE 005รุ่นนี้เนี่ยดูตัวเตี้ยที่สุดเลยนะสูงที่สุดคือ Pilot Sport 5แล้วก็ MC7 แล้วก็ Davanti 2ตัวนี้พอๆกันนะครับคือผมต้องบอกอย่างนี้ก่อนครับว่าถึงไซส์ยางเดียวกันแต่แก้มยางเนี่ยขนาดมันต่างกันเนาะความป่องมันต่างกันมันทำให้เวลาเราตั้งยางอย่างเงี้ยความสูงความเตี้ยเลยไม่เท่ากันแต่ไม่ใช่ประเด็นครับประเด็นมันอยู่ที่หน้ายาง4รุ่นนี้เนี่ยมันมีจุดเด่นยังไงบ้างนะครับทำไมคิมถึงเลือกยาง235 40 18มาเพราะว่ายาง235 40 18เนี่ยเพื่อนๆรู้อยู่แล้วนะครับว่าเป็นไซส์ยอดนิยมนะครับของ Honda Civic ที่เป็นสายสปอร์ตสายซิ่งที่ชอบแต่งสวยๆกันผมก็เลยเอามาเปรียบเทียบให้เพื่อนๆดูเจาะกลุ่มสายซิ่งโดยเฉพาะก่อนที่ผมจะไปลงรายละเอียดในแต่ละรุ่นนะครับผมอยากจะแบ่งเซกเมนต์ให้เพื่อนๆเข้าใจนิดนึงนะครับถ้าเพื่อนๆเนี่ยเป็นสายสปอร์ตแต่ว่ายังเน้นการใช้งานในชีวิตประจำวันอยู่เนี่ยผมยังแนะนำ Michelin Pilot Sport 5 Continental MC7 แล้วก็ Davanti Potura Sport ส่วนถ้าใครอยากเท่เน้นหนึบBridgestone Adrenaline RE 005เท่านั้นยางสัญชาติญี่ปุ่นนะครับที่สายซิ่งสายสปอร์ตเนี่ยใช้กันจุดเด่นเลยนะของ RE 005เนี่ยเรื่องการเกาะถนนความหนึบการเข้าโค้งเนี่ยผมว่าดีที่สุดใน4รุ่นนี้ถ้าเพื่อนๆสังเกตดูที่มันเตี้ยเนี่ยเพราะว่าแก้มยางมันแฟลตนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วมันเป็นจุดเด่นของ RE 005ที่ทำให้การโยนตัวมันต่ำการเข้าโค้งคือจะหนึบเลยแล้วลายดอกยางเนี่ยถ้าเพื่อนๆเห็นนะทั้ง4ลายดอกยางเนี่ยเป็นลายดอกยางที่ asymmetric ก็คือไหล่ยางด้านนอกเนี่ยจะมีเนื้อยางเยอะกว่า RE 005ดอกยางที่ลงไหล่ยางเนี่ยคือเยอะที่สุดแล้วมีพื้นที่หน้าสัมผัสที่เยอะที่สุดแล้วการเกาะถนนไม่ว่าทางตรงทางเข้าโค้งล่องรีดน้ำของเขาเนี่ยคือมันตอบโจทย์ในเรื่องของความสปอร์ตสุดๆนะครับถ้าผมให้คะแนนใน3หัวข้อนะครับ1การเกาะถนน2การเก็บรอยต่อถนน3ความคุ้มค่า RE 005เนี่ยการเกาะถนนผมให้10เต็มนะเก็บรอยต่อถนนผมอาจจะให้8เก็บรอยต่อถนนอาจจะไม่ดีเท่าไหร่ราคาให้9เพราะว่ามันควบคู่กับเรื่องของการก่อถนนหนึบๆนะครับแล้วเรามาแบ่งกลุ่มอีกกลุ่มนึงก็คือกลุ่มใช้งานในชีวิตประจำวัน3รุ่นนี้เนี่ยพูดง่ายๆเป็นตัวท็อปที่ผมเอามาเปรียบเทียบเพราะว่าMichelin Pilot Sport 5ตัวเนี้ยก่อถนนเนี่ยเต็ม10เก็บรอยต่อถนนก็เต็ม10ความคุ้มค่าเนี่ยผมให้9ถึงราคามันจะแพงนะแต่ถามว่ามันคุ้มค่ากับเรื่องการยึดก่อถนนไหมความนุ่มเก็บรอยต่อถนนได้ดีไหมผมว่าก็ยังโคตรคุ้มอยู่ Continental MC7 นะครับผมต้องบอกว่าเป็นรุ่นที่ผมเข้าใจคำว่านุ่มหนึบคืออะไรการก่อถนนเนี่ยผมให้10เต็มเหมือนกันการเก็บรอยต่อถนนเนี่ยผมให้9แต่ว่าความคุ้มค่าของยาง Continental MC7 รุ่นนี้เนี่ยผมก็ยังให้10เต็มเพราะว่าราคามันน่าคบหามากส่วนยาง Davanti Potura Sport นะครับเป็นยางทางเลือกใหม่นะครับที่ค่อนข้างคุ้มค่านะครับด้วยสมรรถนะการเก็บรอยต่อถนนแล้วก็ด้วยราคาสมรรถนะเนี่ยผมให้8เต็ม10การเก็บรอยต่อถนนผมก็ให้8เต็ม10แล้วก็ความคุ้มค่าเนี่ยผมให้10เพราะว่าทั้งหมดเนี่ย Davanti Potura Sport ราคาคุ้มค่าที่สุดแล้วผมอยากจะมาวัดให้เพื่อนๆดูนะครับว่าหน้ายางจริงๆที่มันสัมผัสกับพื้นถนนเนี่ยในแต่ละรุ่นมันมีหน้ากว้างที่เท่าไหร่นะครับ Bridgestone หน้าสัมผัสพื้นถนนเนี่ย21เซนนะ Michelin ไม่แตกต่างนะ21เซนเหมือนกันนะครับเห็นบักแก้มป่องกว่าแต่ว่าหน้าสัมผัสจริงๆมันเท่ากันนะ Continental
21 เซนเท่ากันนะครับส่วนดาวันติตัวนี้ 20.5 นะครับเพื่อนเห็นแล้วใช่ไหมครับว่ายางในไซส์เดียวกันจริงๆแล้วเนี่ยหน้าสัมผัสกับพื้นถนนก็ไม่ได้เท่ากันไปหมดนะครับแล้วเขาบอกว่า235คือ235มิลใช่ไหมครับแต่ไม่ได้หมายความว่าหน้ายางสัมผัส235นะครับหน้ายางสัมผัสกับพื้นถนนจริงๆแค่ประมาณ215เท่านั้นเองนะครับนี่ครับเพื่อนๆลองดูนะครับความสูงผมบอกไปว่าแก้มยางในแต่ละรุ่นมันมีความแบบนูนไม่เท่ากัน RE 005เนี่ยอกล่างผมเองนะ Pilot Sport 5เนี่ยอกบนผมเลยอะ MC7 เนี่ยอยู่กลางๆนะเทียบเท่ากับดาวันติโปรโตสปอร์ตมันบ่งบอกชัดเจนนะว่าแก้มยางของแต่ละรุ่นนะแต่ละยี่ห้อคือมันมีความป่องไม่เท่ากันมีความแฟลตไม่เท่ากันยิ่งแฟลตมากยิ่งตรงมากยิ่งการโยนตัวจะต่ำนะครับ2ตัวนี้ผมว่ามันใกล้ๆเคียงกันความแฟลตตัวนี้อาจจะป่องหน่อยเพื่อนๆก็รู้อยู่แล้วนะ Pilot Sport 5มันนุ่มมันขับสบายเก็บรอยต่อถนนได้ดีแถมที่สำคัญประหยัดน้ำมันโคตรส่วนต่อมาที่คิมอยากจะพูดถึงนะครับก็คือ EU sticker ที่วันนี้มันเป็นอะไรที่ตอบโจทย์เพื่อนๆมากแน่นอนว่าประหยัดน้ำมันเป็นยังไงบ้างเบรกบนถนนเปียกเป็นยังไงบ้างเรื่องเสียงเป็นยังไงบ้างนะครับเรามาเริ่มกันที่ตัว RE 005ก่อนนะครับเรื่องของประหยัดน้ำมันไซส์235 448เนี่ยได้อยู่เกรด E นะ Michelin Pilot Sport 5นะครับเกรด C ใครก็ว่าเป็นยางสปอร์ตนะแต่ว่าตัวนี้เป็นสปอร์ตที่ประหยัดน้ำมันมากๆนะครับ Continental MC7เกรด E เหมือนกันดาวันติโพทูล่าสปอร์ตก็เกรด E เหมือนกันครับในเรื่องประหยัดน้ำมันเนี่ยมีมิชลินคือ number one นะครับได้อยู่เกรด C นะครับเรื่องประหยัดน้ำมันเนี่ยใครๆก็รู้อยู่เนาะว่ามิชลินคือ the best of the best ส่วนต่อไปนะครับก็คือส่วนของเรื่องของรีดน้ำนะครับ Bridgestone RE 005รุ่นนี้ได้อยู่เกรด A ครับมิชลิน Pilot Sport 5ตัวนี้ก็ได้เกรด A เหมือนกันนะครับ Continental MC7 ได้เกรด A เหมือนกันครับแล้วก็ดาวันติโพทูล่าสปอร์ตได้เกรดB นะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวท็อปแน่ๆแหละเกรดพรีเมียมเกรด A เต็มดาวันติโพทูล่าสปอร์ตได้เกรด B จาก A ไป B อยู่ประมาณ3 เมตรนะครับระยะเบรกก็จะไกลกว่านิดนึงนะครับมันมีจุดสังเกตอีกจุดหนึ่งครับคือค่า traction บนแก้มยางนะครับเสียดายนะที่ Bridgestone เนี่ยไม่มีค่า traction บอกแต่ว่า Michelinค่า traction คือค่าเดียวกับเรื่องของเบรกบนถนนเปียกได้เกรด A นะครับ Continental MC7 ได้เกรด AA ถึงเกรด A เท่ากันเนี่ยแต่ว่าตามหลักการแล้วเนี่ย Continental MC7 เบรกได้ดีบนถนนเปียกมากกว่า Michelin Pilot Sport 5 ดาวันติโพทูล่าสปอร์ต B-Boy ค่านี้มันเป็นค่าทั่วโลกที่ต้องยอมรับกันนะครับเรื่องเสียงRE 005อยู่ที่72เดซิเบล Michelin Pilot Sport 5อยู่ที่72เดซิเบล Continental MC7 อยู่ที่72เดซิเบลดาวันติโพทูล่าสปอร์ตอยู่ที่70เดซิเบลเป็นไงยางคุ้มค่าคุ้มราคานะครับดาวันติโพทูล่าสปอร์ตตัวนี้เสียงเงียบที่สุดนะครับบ่งบอกได้ระดับหนึ่งนะครับว่าเริ่มต้นเนี่ยเสียงเงียบกว่าแน่นอนใช้งานในชีวิตประจำวันได้ดีแน่นอนดัชนีรับน้ำหนักทั้ง4ตัวนะครับอยู่ที่95เท่ากันหมดเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องการรับน้ำหนักเนี่ยไม่มีปัญหาทั้ง4ยี่ห้อนี้นะครับแล้วก็เรื่องของสเปคนะครับทั้ง4ตัวเนี่ยเป็นสเปค Extra Load นะครับไม่ได้หมายความว่ามันดีกว่าดัชนีรับน้ำหนักนะครับเวลาน้ำหนักกดทับแล้วเนี่ยยางสามารถทรงตัวได้ดีมากกว่ายางสเปคทั่วไปเพราะฉะนั้นเนี่ยพอมันเป็นสเปค Extra Load เนี่ยคุณจะได้สมรรถนะที่ดีการโยนตัวที่ไม่ย้วยไปย้วยมานะครับสามารถรองรับน้ำหนักได้เต็มสมรรถนะของมันนะครับแล้วก็ดัชนีความเร็วอยู่ที่ Y ทั้ง4ตัวเลยนะครับแต่คงไม่มีใครหรอกครับน้อยผมว่าที่จะขับเกินดัชนีความเร็วที่แบบยางมันสามารถรับได้นะครับผม4รุ่นนี้ไปใช้กับรถไฟฟ้าก็สามารถใช้ได้เพราะว่ามันเป็นสเปค Extra Load นะครับโครงยางแข็งแรงนะครับหมดปัญหาหายห่วงครับผมส่วนต่อมาค่าเทสแวร์ Bridgestone RE 005ไม่ได้บอก Michelin Pilot Sport 5อยู่ที่340 Continental MC7 อยู่ที่360 ดาวันติโพทูล่าสปอร์ตอยู่ที่400นะครับดอกยางทนที่สุดคือดาวันติโพทูล่าสปอร์ตนะครับเทสแวร์ที่น้อยเนี่ย340 360พวกเนี้ยการก่อถนนน่ะยางมันนุ่มเนาะมันต้องหนึบอยู่แล้วจะสึกเร็วหน่อยแต่ว่าดาวันติโพทูล่าสปอร์ตรุ่นเนี้ย400ความคงทนก็จะเยอะกว่ารุ่นอื่นๆนะครับเป็นตัวเลือกที่ค่อนข้างคุ้มค่าในเรื่องของอายุการใช้งานนะครับผมราคาค่าตัว RE 005อยู่ที่ประมาณ 25,000 บวกลบ Michelin Pilot Sport 5 25,000 บวกลบ Continental MC7 17,500 บวกลบ ดาวันติโพทูล่าสปอร์ต 14,000 เพื่อนๆลองเปรียบเทียบดูนะครับว่าเพื่อนๆรู้สึกอยากใช้คันไหนนะครับส่วนตัวผมนะครับผมว่าน่าใช้ทั้ง4รุ่นคุณภาพก็ดีรอยต่อถนนก็ดีความหนึบก็ดีแล้วแต่ฟังก์ชันของเพื่อนและก็บัดเจ็ตมา
เราก็อยากจะมาสรุปภาพรวมให้เพื่อนๆดูอีกทีนึงนะครับเริ่มจาก Eco Sticker ก่อนนะครับเรื่องแรกเรื่องประหยัดน้ำมันนะครับ Bridgestone RE 005 เกรด E Michelin Pilot Sport 5 เกรด C Continental MC7 เกรด E Dowty Potola Sport เกรด E เรื่องที่ 2 เรื่องเบรกบนถนนเปียก RE 005 A Pilot Sport 5 A MC7 A Dowty Potola Sport B Boy เรื่องของเสียง RE 005 72 decibel Pilot Sport 5 72 decibel MC7 72 decibel Dowty Potola Sport 70 decibel ค่าเทสแวร์ RE 005 ไม่ได้บอกนะครับ Michelin Pilot Sport 5 อยู่ที่340 Continental MC7 อยู่ที่360 Dowty Potola Sport อยู่ที่400นะครับค่า traction Bridgestone RE 005 ไม่ได้บอกนะครับ Michelin Pilot Sport 5 อยู่ที่เกรด A MC7 อยู่ที่ AA Dowty Potola Sport อยู่ที่เกรด A เรื่องหน้ายางสัมผัสกับพื้นถนนนะครับ RE 005 อยู่ที่21เซนติเมตร Michelin Pilot Sport 5 อยู่ที่21เซนติเมตร Continental MC7 อยู่ที่21เซนติเมตร Dowty Potola Sport อยู่ที่20.5เซนติเมตรราคาค่าตัว RE 005 อยู่ที่ประมาณ 25,000 บวกลบ Michelin Pilot Sport 5 25,000 บวกลบ Continental MC7 17,500 บวกลบ Dowty Potola Sport 14,000เพื่อนๆลองเปรียบเทียบดูนะครับว่าเพื่อนๆรู้สึกอยากใช้คันไหนนะครับส่วนตัวผมนะครับผมว่าน่าใช้ทั้ง4รุ่นคุณภาพก็ดีรอยต่อถนนก็ดีความหนึบก็ดีแล้วแต่ฟังก์ชันของเพื่อนและก็บัดเจ็ตผมมาสรุปอีกนิดนึงถ้าผมให้คะแนนใน3หัวข้อนะครับ1การก่อถนน2การเก็บรอยต่อถนน3ความคุ้มค่า RE 005 เนี่ยการก่อถนนผมให้10เต็มนะเก็บรอยต่อถนนผมอาจจะให้8เก็บรอยต่อถนนอาจจะไม่ดีเท่าไหร่ราคาให้9เพราะว่ามันควบคู่กับเรื่องของการก่อถนนหนึบๆนะครับ Michelin Pilot Sport 5 การก่อถนนผมให้ 9.5 การเก็บรอยต่อถนนผมให้10เลยเรื่องราคาความคุ้มค่าผมให้9นะครับราคามันอาจจะสูงไปหน่อยนะครับสำหรับการใช้งานทั่วๆไปคือพูดง่ายๆอาจจะเกินบัดเจ็ตไปนิดนึงสำหรับผมนะครับ MC7 การก่อถนนผมให้10เก็บรอยต่อถนนผมให้9นะครับก็เนียนอยู่ถือว่าใช้ได้เลยรู้จักคำว่านุ่มหนึบราคาผมให้10เต็ม Dowty Potola Sport การก่อถนนผมให้8การเก็บรอยต่อถนนผมให้สัก 7.5 8ไม่ข้ามนี้นะครับแต่ความคุ้มค่าผมให้10เพราะว่าราคาน่าคบหา Continental MC7 น่าคบหาเรื่องราคา Dowty Potola Sport น่าคบหาเรื่องราคากับคุณภาพด้วยสภาพเศรษฐกิจแบบนี้ผมคิดว่าพอดีกำลังดีแต่ถ้าใครมีบัดเจ็ตผมไม่เถียงนะคุณจะใช้มิชลินยางแบรนด์ดังๆ RE 005 เนี่ยผมไม่เถียงเลยโคตรหนึบอะ RE 005ถ้าเพื่อนๆนะครับเคยใช้ไม่ว่าจะเป็น RE 005 Pilot Sport 5 MC7 Dowty Potola Sport คอมเมนต์ด้านล่างมาแชร์ประสบการณ์กันนะครับยางสายสปอร์ตตัวท็อปผมเปรียบเทียบให้ดูครบขนาดนี้เพื่อนๆจะได้ตัดสินใจกันง่ายๆนะครับผมฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามนะครับเรานะครับเป็น Specialist เรื่องยางอยู่แล้วนะครับถ้าใครมีคำถามอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะครับผมให้เรื่องยางรถยนต์ของคุณเป็นเรื่องง่ายนะครับที่ไทยผิดครับ